บทที่1การปรุงอาหารผักผัดมันฝรั่งทอดทำง่ายเพียงอย่าลืมปรุงผักด้วยความร้อนสูง นั่นเป็นเคล็ดลับที่ยอดเยี่ยมการปรุงอาหารด้วยความร้อนสูงจะช่วยรักษาความกรอบและสีสันสดใสแน่นอนทุกอย่างเกี่ยวกับวิธีการปรุงอาหารอย่างรวดเร็วที่ทำให้สารอาหารไม่สมบูรณ์ ฉันชอบมันฝรั่งทอดอเนกประสงค์แค่ไหนคุณสามารถใช้ผักเกือบทุกชนิดที่คุณมีอยู่ในมือใช่และเหมาะสำหรับการทดลองกับซอสและรสชาติที่แตกต่างกัน ฉันเห็นด้วยเป็นวิธีที่รวดเร็วและมีสุขภาพดีในการเพลิดเพลินกับส่วนผสมที่หลากหลายในจานเดียวแน่นอนมาวางแผนคืนผัดกันเร็วๆนี้และลองใช้ชุดผสมใหม่ฉันเข้าไปแล้วมันจะสนุกที่จะสร้างสิ่งที่อร่อยด้วยกัน ๆแน่นอนฉันรอไม่ไหวที่จะดูว่าเราคิดสร้างสรรค์แสนอร่อยอะไร บทที่2ช้อปปิ้งของชำเฮ้คุณช้อปปิ้งของชำเสร็จแล้วหรือยัง ใช่ฉันเพิ่งกลับมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตและมันเป็นการผจญภัยค่อนข้างมาก ฟังดูน่าสนใจ คุณหยิบอะไรได้บ้าง ฉันได้รับผักและผลไม้สดรวมทั้งของว่างสำหรับสัปดาห์นี้ ดีมาก ผลิตภัณฑ์สดเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดเสมอมันทำให้มื้ออาหารมีสุขภาพดีมากขึ้น แน่นอนฉันมักจะรู้สึกมีพลังมากขึ้นเมื่อฉันกินส่วนผสมสด คุณประสบกับความท้าทายใดๆขณะช้อปปิ้งหรือไม่ นิดหน่อยร้านค่อนข้างแออัดแต่ฉันสามารถหาทุกสิ่งที่ฉันต้องการได้ ฉันจินตนาการได้ มันมักจะวุ่นวายเล็กน้อยในวันหยุดสุดสัปดาห์ บทที่3ปัญหาการบิน ฉันเสียใจมากที่ได้ยินเกี่ยวกับปัญหาเกี่ยวกับกระเป๋าเดินทางของคุณระหว่างเที่ยวบิน ขอบคุณมันน่าหงุดหงิดแต่ฉันกำลังจัดการอยู่คุณสามารถให้เคล็ดลับสำหรับครั้งต่อไปได้ไหม แน่นอน เก็บเสื้อผ้าเปลี่ยนเสื้อผ้า และสิ่งจำเป็นไว้ในพกพาสะดวก นั่นเป็นความคิดที่ยอดเยี่ยมฉันจะทำอย่างนั้นเพื่อหลีกเลี่ยงความไม่สะดวกใดฮ่าฮะ นอกจากนี้โปรดตรวจสอบให้แน่ใจว่าได้ติดฉลากสัมภาระของคุณอย่างชัดเจนเพื่อช่วยให้ฉัสานไม่มารถได้คิดระบุได้เกี่ยวกับเรื่องอย่างง่ายนั้น ดาย ฉันจะเพิ่มแท็กที่โดดเด่นในครั้งต่อไป มันช่วยได้จริงๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสนามบินที่วุ่นวาย ซึ่งกระเป๋าสามารถผสมผสานได้ ฉันจะจำสิ่งนั้น ขอบคุณสำหรับคำแนะนำมันทำให้การเดินทางเครียดน้อยลง ทุกเวลา ฉันหวังว่าเที่ยวบินต่อไปของคุณจะดำเนินไปอย่างราบรื่นโดยไม่มีปัญหาเกี่ยวกับบทที่กระเป๋าเดินทา4กาง รปกป้องสายพันธุ์ใกล้สูญพันธุ์ มีหลายองค์กรที่ทำงานเพื่อปกป้องสายพันธุ์ใกล้สูญพันธุ์ซึ่งมีความสำคัญต่อความหลากหลายทางชีวภาพ แน่นอนความพยายามของพวกเขามีบทบาทสำคัญในการรักษาสมดุลทางนิเวศวิทยา ฉันเห็นด้วย เป็นแรงบันดาลใจที่จะเห็นว่าผู้คนทุ่มเทต่อการอนุรักษ์สัตว์ป่าและที่อยู่อาศัยของพวกเขา ใช่และการปลูกต้นไม้มากขึ้นเป็นวิธีที่ง่ายแต่มีประสิทธิภาพในการสนับสนุนความคิดริเริ่มเหล่านี้ แน่นอน ต้นไม้ที่พักพิงและอาหารสำหรับหลายสายพันธุ์ช่วยให้พวกมันเจริญเติบโต มันน่าอัศจรรย์ว่าทุกอย่างเชื่อมต่อกันในธรรมชาติใช่ไหม แน่นอน การกระทำทุกอย่างมีนัยสำคัญ และด้วยการสนับสนุนองค์กรเหล่านี้ เราสามารถสร้างความแตกต่างได้ ฉันดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของชุมชนที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม เราร่วมกันเราสามารถสร้างความตระหนัก และมีส่วนร่วมในสาเหตุสำคัญเหล่านี้ บทที่5ชีวิตฤดูหนาว ฤดูหนาวในประเทศอาจค่อนข้างท้าทาย โดยเฉพาะในปี 1862 เมื่อทรัพยากรมีจำกัด ฟังดูยากชีวิตในประเทศเป็นอย่างไรในเวลานั้น หลายคนพึ่งพาการทำฟาร์ม และการล่าสัตว์แต่ฤดูหนาวที่รุนแรงทำให้การอยู่รอดได้ยาก
ฉันจินตนาการได้สภาพอากาศหนาวเย็นต้องทำให้การเดินทางและการรวบรวมทรัพยากรค่อนข้างท้าทาย แน่นอน ครอบครัวต้องมีไหวพริบที่จะผ่านช่วงฤดูหนาว ฉันชื่นชมความยืดหยุ่นและความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับสภาพที่รุนแรงเช่นนี้ ใช่มันเน้นความแข็งแกร่งของชุมชนเหล่านั้นในยุคนั้น มันน่าสนใจที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีที่พวกเขาสามารถเจริญเติบโตได้แม้จะมีความยากลำบาก ฉันเห็นด้วย เรื่องราวของพวกเขาเป็นข้อพิสูจน์ถึงความเพียรและความฉลาดของมนุษย์ บทที่ 6 เคล็ดลับการผลิต ฉันมีเคล็ดลับบางประการในการรักษาประสิทธิผลเช่นงีบสั้นๆ และออกไปข้างนอกเพื่ออากาศบริสุทธิ์ ฟังดูมีประโยชน์ฉันมักจะรู้สึกเฉยในระหว่างวันดังนั้นการงีบหลับอย่างรวดเร็วอาจเป็นเคล็ดลับ ใช่แม้แต่การงีบหลับ 20 นาทีก็สามารถชาร์จพลังงานของคุณ และปรับปรุงโฟกัสได้ ฉันจะลองอย่างแน่นอน ฉันสังเกตเห็นว่าการออกไปข้างนอกยังช่วยเพิ่มอารมณ์ของฉันได้ แน่นอน อากาศบริสุทธิ์และแสงแดดเล็กน้อยสามารถสร้างความมหัศจรรย์ให้กับจิตใจของคุณได้ มันสมเหตุสมผลธรรมชาติมีวิธีในการฟื้นฟูจิตวิญญาณและความคิดสร้างสรรค์ของเรา แน่นอน การรวมช่วงพักเล็กน้อยเข้ากับกิจวัตรของคุณสามารถเพิ่มผลผลิตโดยรวมได้ ฉันรักความคิดนั้นทุกอย่างคือการหาสมดุลและดูแลตัวเอง แน่นอน เรามามุ่งมั่นที่จะลองเคล็ดลับเหล่านี้ และดูว่าพวกเขาใช้งานได้กับเราบทอย่างที่ ไร 7 การเดินทางแบบพรมแดน ชีวิตในฤดูหนาวอาจค่อนข้างแตกต่างกันการเดินทาง มักไม่มีอยู่ในสภาพที่รุนแรง ฟังดูท้าทาย ผู้คนสามารถเดินทางไปรอบๆในช่วงอากาศหนาวเย็นได้อย่างไร การเดินทางเป็นเรื่องยากและหลายคนจะอยู่ใกล้บ้านเนื่องจากหิมะและน้ำแข็ง ฉันเห็นว่าทำไมชายแดนนั้นยากโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้วยทรัพยากรที่จำกัดในช่วงฤดูหนาว แน่นอน ผู้คนต้องพึ่งพาชุมชน และสิ่งที่พวกเขามีอยู่เป็นอย่างมาก มันเน้นย้ำถึงความสำคัญของการพึ่งพาตนเองในช่วงเวลานั้น ใช่และพวกเขาต้องมีกลยุทธ์มากเกี่ยวกับทรัพยากรและการวางแผน ฉันชื่นชมความสามารถของพวกเขาในการทนต่อความยากลำบากเช่นนี้ และยังคงสนับสนุนซึ่งกันและกัน มันเป็นแรงบันดาลใจอย่างแท้จริง เรื่องราวของพวกเขาสอนเรามากมายเกี่ยวกับความยืดหยุ่นและจิตวิญญาณของชุมชน บทที่ 8 ฟังก์ชันการจัดการ ฟังก์ชันการจัดการสนับสนุนการวางแผน เพื่อตอบสนองความต้องการส่วนบุคคลของธุรกิจ นั่นน่าสนใจเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อให้แน่ใจว่าพนักงานรู้สึกมีคุณค่า และมีแรงจูงใจ แน่นอน เมื่อการจัดการมุ่งเน้นไปที่ความต้องการส่วนบุคคลมันจะช่วยเพิ่มขวัญกำลังใจและผลผลิตโดยรวม ฉันเห็นด้วยอย่างสมบูรณ์ พนักงานที่มีความสุขมักจะทำงานได้ดีขึ้น และมีส่วนร่วมในเชิงบวกต่อสถานที่ทำงาน แน่นอน เป็นสิ่งสำคัญสำหรับองค์กรที่จะลงทุนในการพัฒนาและความเป็นอยู่ที่ดีของพนักงาน ฉันรักแนวทางนั้น มันสร้างสภาพแวดล้อมที่สนับสนุน ซึ่งส่งเสริมการเติบโตและการทำงานร่วมกัน ใช่และช่วยในการสร้างทีมที่แข็งแกร่งที่สามารถนำทางความท้าทายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ฉันตื่นเต้นที่จะเห็นว่าหลักการเหล่านี้สามารถนำไปใช้ในสถานการณ์ในโลกแห่งความเป็นจริงได้อย่างไร มาสำรวจเพิ่มเติมเกี่ยวกับกลยุทธ์การจัดการที่มีประสิทธิภาพ ที่ส่งเสริมความพึงพอใจของพนักงาน บทที่ 9 วิ่งร้านขายของชำ เฮ้ฉันต้องหยิบของชำบางอย่างคุณอยากมาด้วยเหรอ แน่นอนฉันอยากจะเข้าร่วมกับคุณ การช้อปปิ้งกับใครบางคนสนุกกว่าเสมอ ยอดเยี่ยม นอกจากนี้ฉันสามารถใช้ความคิดเห็นที่สองเกี่ยวกับบางรายการที่ฉันกำลังคิดจะซื้อ
แน่นอนฉันยินดีที่จะช่วยคุณเลือกตัวเลือกที่ดีที่สุด สมบูรณ์แบบ มาทำรายการเพื่อให้แน่ใจว่า เราไม่ลืมอะไรที่สำคัญ นั่นเป็นความคิดที่ชาญฉลาด มันจะทำให้การเดินทางช้อปปิ้งของเรามีประสิทธิภาพมากขึ้น ใช่และเรายังสามารถสำรวจสูตรอาหารใหม่ๆ ได้ในขณะที่เรากำลังอยู่ ฉันรักสิ่งนั้น การลองสูตรอาหารใหม่ทำให้การช้อปปิ้งของฉันน่าตื่นเต้นมากขึ้น มาเริ่มในรายการของเราและออกไปกันเถอะ บทที่ 10 ปัญหาการเชื่อมต่อ ให้ฉันตรวจสอบการเชื่อมต่อและลองรีสตาร์ทบางครั้งก็ช่วยได้ ฟังดูเหมือนแผนที่ดี ฉันหวังว่าเราจะสามารถแก้ไขได้อย่างรวดเร็ว ใช่ฉันไม่ชอบที่จะพลาดการโทร หรือการประชุมที่สำคัญของเราเนื่องจากปัญหาทางเทคนิค แน่นอนการเชื่อมต่อที่เสถียรเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการรักษาประสิทธิภาพและเชื่อมต่ออยู่ มาดูกันว่าการรีสตาร์ทช่วยแก้ปัญหาหรือไม่มัน มักจะสร้างความมหัศจรรย์ ฉันเห็นด้วยเทคโนโลยีอาจเป็นเรื่องง่าย แต่โดยปกติแล้วการรีเซ็ตอย่างรวดเร็วจะช่วยได้ ขยับนิ้วหากไม่ได้ผลเราอาจต้องตรวจสอบการตั้งค่า แน่นอนฉันมาที่นี่เพื่อช่วยแก้ไขปัญหาเพิ่มเติมหากจำเป็น ขอบคุณ เรามาทำงานร่วมกันเพื่อทำให้ทุกอย่างกลับมาเป็นไปตามที่กำหนด บทที่ 11 พืชสวนและวีรบุรุษ มีโรงเรียนพืชสวนที่มีสวนขนาดใหญ่ ซึ่งน่าสนใจที่จะเห็น ฟังดูน่าอัศจรรย์ ฉันชอบวิธีที่พืชสามารถนำความงามและชีวิตมาสู่พื้นที่ใดก็ได้ แน่นอน เป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการสอนนักเรียนเกี่ยวกับความยั่งยืนและธรรมชาติ ฉันเห็นด้วย Queensland Heights เป็นสวนสาธารณะที่ระลึกถึงหนึ่งในวีรบุรุษของแคนาดา ซึ่งเพิ่มความสำคัญทางประวัติศาสตร์ ใช่มันน่าทึ่งว่าธรรมชาติ และประวัติศาสตร์สามารถมารวมกันด้วยวิธีที่มีความหมายเช่นนี้ได้อย่างไร ฉันรักสิ่งนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่ผู้คนต้องเชื่อมต่อกับทั้งสิ่งแวดล้อม และประวัติศาสตร์ของพวกเขา แน่นอน สวนสาธารณะเช่นนี้สามารถให้ความรู้แก่ผู้เข้าชม เกี่ยวกับเหตุการณ์สำคัญ ในขณะที่ให้พื้นที่ที่สวยงามให้เพ ฉัน ลิด ตื่น เพลิ เต้น น ที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับวีรบุรุษที่ระลึกถึงที่นั่น และการมีส่วนร่วมของพวกเขา มาวางแผนการเยี่ยมชมเพื่อสำรวจสวน และดื่มด่ำไปกับประวัติศาสตร์กันเถอะ บทที่ 12 ห้องอาบน้ำและห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า ใช่มีห้องอาบน้ำและห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าสำหรับแขกซึ่งสะดวกมาก มันยอดเยี่ยมที่จะได้ยิน การมีสิ่งอำนวยความสะดวกเหล่านั้นทำให้ง่ายต่อการสดชื่น หลังจากออกกำลังกาย แน่นอน เป็นเรื่องดีที่จะมีตัวเลือกนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณกำลังเดินทาง ฉันเห็นด้วยอย่างสมบูรณ์ ฉันชื่นชมสถานที่ที่ฉันสามารถเปลี่ยนแปลง และรู้สึกสบายได้เสมอ นอกจากนี้ยังกระตุ้นให้ผู้คนใช้ยิ้มมากขึ้นเมื่อรู้ว่า พวกเขาสามารถทำความสะอาดได้ในภายหลัง แน่นอนมันสร้างบรรยากาศที่ต้อนรับสำหรับทุกคน โดยไม่คำนึงถึงระดับการออกกำลังกายของพวกเขา ฉันคิดว่ามันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับศูนย์ออกกำลังกายใด ๆ ที่จะให้สิ่งอำนวยความสะดวกเหล่านี้เพื่อปรับปรุงประสบการณ์ แน่นอนฉันรอคอยที่จะใช้ฝักบัวเหล่านั้น หลังจากเซสชั่นของเรา ฉันด้วยมาใช้ประโยชน์สูงสุดจากโรงยิม และเพลิดเพลินกับสิ่งอำนวยความสะดวกเหล่านั้นกันเถอะ บทที่ 13 ข้อกังวลด้านการผลิต ฉันยังไม่แน่ใจว่าวิธีที่ดีที่สุดในการทำงานของฉันกังวลเกี่ยวกับการรักษาผลผลิต นั่นเป็นข้อกังวลที่ถูกต้อง การหาสมดุลที่ช่วยให้คุณมีสมาธิ โดยไม่รู้สึกท่วมท้นเป็นสิ่งสำคัญมาก แน่นอน ฉันต้องการให้แน่ใจว่าฉันมีประสิทธิภาพ และไม่สูญเสียแรงจูงใจระหว่างทาง ฉันเข้าใจอย่างสมบูรณ์ บางทีการตั้งเป้าหมายขนาดเล็ก และบรรลุสามารถช่วยให้คุณอยู่ตามเส้นทางได้ นั่นเป็นคำแนะนำที่ยอดเยี่ยม
การแบ่งงานออกเป็นชิ้นที่จัดการได้ทำให้รู้สึกไม่น่ากลัวน้อยลง ใช่และช่วยให้คุณเฉลิมฉลองความก้าวหน้าของคุณ ซึ่งอาจเป็นแรงจูงใจจริง ฉันรักความคิดนั้น การติดตามความสำเร็จของฉันอาจช่วยให้ฉันมีความเป็นบวกและมุ่งเน้น ๆ แน่นอนทุกอย่างคือการค้นหาสิ่งที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณ และปรับตัวตามความจำเป็น ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนของคุณ ฉันตื่นเต้นที่จะใช้กลยุทธ์เหล่านี้ไปข้างหน้า บทที่ 14 ความช่วยเหลือในการจอง นั้นได้ผล คุณช่วยจองให้ฉันได้ไหม แน่นอนฉันจะทำการจองเสร็จทันที และตรวจสอบให้แน่ใจว่าทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณ ฉันขอขอบคุณความช่วยเหลือของคุณ ในเรื่องนี้มันทำให้การวางแผนง่ายขึ้นมาก มันไม่มีปัญหาเลย ฉันยินดีที่จะช่วยเหลือคุณในการจัดทริปของคุณ ฉันรอคอยการผจญภัยครั้งนี้ และการจองทุกอย่างจะทำให้จิตใจของฉันตกใจ ฉันดีใจที่ได้ยินสิ่งนั้น ฉันจะส่งรายละเอียดการยืนยันทั้งหมดให้คุณเมื่อเสร็จสิ้น สมบูรณ์แบบ ฉันจะจับตาดูอีเมลของฉันสำหรับการอัปเดตเหล่านั้น ใช่ และหากมีอะไรที่เฉพาะเจาะจงที่คุณต้องการให้ฉันรวมเพียงแจ้งให้ฉันทราบ ฉันจะ ขอบคุณอีกครั้งที่ดูแลเรื่องนี้ มันมีความหมายมากสำหรับฉัน บทที่ 15 สัมผัสส่วนตัวในการทำอาหาร ฉันชอบความคิดนั้น มันจะทำให้ตำราอาหารเป็นส่วนตัวและพิเศษมากขึ้น แน่นอนการรวมสูตรอาหารที่เราโปรดปรานจะสร้างคอลเลกชันที่ไม่เหมือนใคร ซึ่งสะท้อนถึงรสนิยมของเรา ใช่และการแบ่งปันเรื่องราวเกี่ยวกับเหตุใดอาหารแต่ละจานจึงมีความสำคัญจะทำให้มีความหมายมากยิ่งขึ้น ฉันเห็นด้วยอย่างสมบูรณ์ มันเพิ่มสัมผัสส่วนตัวที่ทำให้ตำราอาหารรู้สึกเหมือนสมบัติของครอบครัว แน่นอน ฉันสามารถจินตนาการถึงความทรงจำที่เราจะสร้างขึ้นในขณะที่เราปรุงสูตรเหล่านี้ด้วยกัน นั่นคือสิ่งที่ฉันตื่นเต้น เป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการเฉลิมฉลองเวลาของเราด้วยกันในห้องครัว แน่นอน เรามาเริ่มรวบรวมสูตรอาหารที่เราโปรดปราน และดูว่าเราสามารถรวบรวมอะไรได้บ้า ฉัน ง พร้อมแล้ว นี่จะเป็นโครงการที่สนุกสนานที่เราสามารถเพลิดเพลินไปได้หลายปีข้างหน้า ฉันรอไม่ไหว ที่จะดูว่าทุกอย่างจะกลายเป็นอย่างไรนี่จะเป็นส่วนเสริมที่ชื่นชอบในการเดินทางการทำอาหารของเรา บทที่ 16 การตัดสินใจอย่างมีสติ ใช่สิ่งสำคัญคือต้องคำนึงถึงผลที่อาจเกิดขึ้นจากการกระทำของเรา แน่นอนการพิจารณาผลลัพธ์สามารถช่วยให้เราตัดสินใจที่ชาญฉลาดขึ้นในระยะยาว แน่นอน มันง่ายที่จะกระทำอย่างหุนหันพลัน โดยไม่คิดว่ามันอาจส่งผลกระทบต่อผู้อื่นอย่างไร ใช้เวลาสักครู่เพื่อไตร่ตรองสามารถป้องกันความเข้าใจผิดและความขัดแย้งได้ ฉันเห็นด้วยอย่างสมบูรณ์ มันเกี่ยวกับการสร้างแนวทางที่รอบคอบมากขึ้นในการโต้ตอบของเรา ฉันชอบว่าการมีสติสามารถนำไปสู่ความสัมพันธ์ และการสื่อสารที่ดีขึ้นได้อย่างไร แน่นอน เมื่อเราพิจารณาผลกระทบของการเลือกของเราเราจะส่งเสริมสภาพแวดล้อมเชิงบวกมากขึ้น ฉันได้รับแรงบันดาลใจที่จะฝึกสตินี้ในชีวิตประจำวันของฉันมันเป็นทักษะที่มีค่ามาก เรามาให้ความรับผิดชอบซึ่งกัน และกันเพื่อให้มีสติมากขึ้นในการตัดสินใจของเรา บ ที่ ทที่ ก้าวไปข้าง 17 ห มิช น้า ชันนารีทางการแพทย์ ลิฟวิงสตันตั้งใจที่จะเป็นมิชชันนารีทางการแพทย์ ซึ่งหมายความว่า เขาจะเป็นหมอเช่นเดียวกับนักเทศนาและครู นั่นเป็นเส้นทางที่น่าชื่นชม การผสมผสานการแพทย์กับการศึกษา และความศรัทธาสามารถสร้างผลกระทบอันทรงพลัง แน่นอน แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการรับใช้ทั้งร่างกาย และจิตวิญญาณของบุคคลที่ต้องการ ฉันรักความคิดนั้น เน้นการดูแลแบบองค์รวมจัดการกับความเป็นอยู่ที่ดีทางร่างกายและอารมณ์ แน่นอน
บทบาทดังกล่าวสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับชุมชน และส่งเสริมการรับรู้ด้านสุขภาพ เป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมที่จะคิดว่าคนหนึ่งสามารถมีอิทธิพลต่อชีวิตจำนวนมากในเชิงบวกได้อย่างไร ใช่และมันเน้นถึงความสำคัญของความเห็นอกเห็นใจ ทั้งในด้านการแพทย์และการศึกษา ฉันเห็นด้วยลองจดจำคุณค่าของการรับใช้ผู้อื่นในชีวิตของเราเองเช่นกัน แน่นอน เป็นการเตือนใจที่ยอดเยี่ยมที่จะมีส่วนร่วมในเชิงบวกต่อชุมชนของเรา บทที่ 18 นักกีฬาโบราณ หลายศตวรรษที่ผ่านมาแม้แต่นักกีฬาในกีฬาโอลิมปิกโบราณในกรีซก็ใช้สารกระตุ้นต่างๆ นั่นน่าสนใจ เป็นเรื่องที่น่าสนใจที่จะคิดว่ากีฬามีวิวัฒนาการอย่างไรเมื่อเวลาผ่านไป แน่นอน การใช้สารกระตุ้นเน้นว่า เราได้ทำความเข้าใจสุขภาพ และความยุติธรรมในกีฬาได้ไกลแค่ไหน ฉันเห็นด้วยวันนี้มีกฎระเบียบที่เข้มงวด เพื่อให้แน่ใจว่าเล่นเป็นธรรมและความปลอดภัยของนักกีฬา ใช่และสิ่งสำคัญคือต้องรักษาความซื่อสัตย์ของการแข่งขันสำหรับคนรุ่นอนาคต ฉันชอบที่กีฬาสมัยใหม่ไม่เพียงแต่ส่งเสริมความสามารถทางกายภาพเท่านั้น แต่ยังรวมถึงมาตรฐานทางจริยธรรมด้วย แน่นอน มันเกี่ยวกับการเฉลิมฉลองจิตวิญญาณของการแข่งขัน ในขณะที่เคารพนักกีฬา แน่นอนฉันดีใจที่ได้เห็นความคืบหน้านั้น มันส่งเสริมแนวทางด้านกีฬาที่ดีต่อสุขภาพ เรามาสนับสนุนแนวทางปฏิบัติที่ส่งเสริมความยุติธรรม และความเป็นอยู่ที่ดีในกีฬาต่อกัน บทที่ 19 เรื่องราวที่มีพายุ เรื่องราวนั้นน่ากลัวมาก พายุกำลังเกิดขึ้นนอกหน้าต่างของฉัน โอ้ไม่ฟังดูรุนแรงพายุอาจทำให้ค่อนข้างน่ากลัว โดยเฉพาะในเวลากลางคืน แน่นอน ลมเริ่มหินและฝนก็ตกลงมาอย่างหนัก ฉันจินตนาการได้ มันสร้างบรรยากาศที่น่ากลัวทำให้ทุกอย่างรู้สึกน่าทึ่งมากขึ้น ใช่มันช่วยเพิ่มความตื่นเต้นของเรื่องราวที่คุณอ่าน หรือรับชมอย่างแน่นอน ฉันเห็นด้วยเสียงพายุสามารถเพิ่มอารมณ์และกำหนดฉากได้อย่างแท้จริง มันน่าทึ่งว่าธรรมชาติสามารถสร้างอารมณ์อันทรงพลังเช่นนี้ผ่านองค์ประกอบของมันได้อย่างไร แน่นอนฉันชอบว่าเรื่องราวที่ดีสามารถนำคุณไปยังช่วงเวลานั้น ได้อย่างไรทำให้รู้สึกเป็นจริง แน่นอน เรามาแบ่งปันเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นเหล่านั้นเพิ่มเติมในครั้งต่อไปที่เราจะมาเที่ยวกันบท เถ ที่ อะ 20 สวนฤดูร้อน ฉันชอบเห็นพิทูเนียและดอกดาวเรือง ในฤดูร้อนพวกมันเพิ่มสีสันสดใสให้กับสวน แน่นอนพวกเขาทำให้พื้นที่กลางแจ้งสว่างขึ้น และนำความสุขมาสู่ความสุขมาก ใช่และบางคนปลูกดอกทานตะวัน ซึ่งน่าทึ่งและร่าเริงเช่นกัน ฉันเห็นด้วยดอกทานตะวันมีความสามารถที่เป็นเอกลักษณ์ในการหันและติดตามดวงอาทิตย์ ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจ แน่นอน หัวขนาดใหญ่และกลีบสีเหลืองสดใสสร้างทัศนียภาพที่สวยงามในสวนใดฮะ นอกจากนี้ยังเหมาะสำหรับการดึงดูดแมลงผสมเกสรเช่นผึ้งและผีเสื้อ นั่นเป็นความจริง มันยอดเยี่ยมว่าดอกไม้สามารถรองรับระบบนิเวศในขณะที่ดูน่ารัก ฉันชอบวิธีที่การทำสวนสามารถเป็นทั้งงานอดิเรกที่ผ่อนคลาย และวิธีส่งผลกระทบเชิงบวกต่อธรรมชาติ แน่นอน มาวางแผนที่จะปลูกดอกไม้ด้วยกันในฤดูร้อนนี้มันจะสนุก บทที่ 21 อันตรายจากการขับขี่เมา มันน่าตกใจอย่างแท้จริงว่าการขับขี่เมาอาจเป็นอันตรายเพียงใดในแต่ละปีมีชีวิตหลายพันคนสูญเสียเพราะมัน ฉันรู้และความจริงที่ว่าหลายคนสูญเสียการควบคุมรถยนต์เนื่องจากการตัดสินบกพร่องนั้นทำให้หัวใจเสียใจ แน่นอนว่ามันเป็นปัญหาที่สามารถป้องกันได้แต่ยังคงเรียกร้องชีวิตผู้บริสุทธิ์
และทำลายครอบครัวอย่างต่อเนื่อง และผลที่ตามมาเกินกว่าเฉพาะบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งชุมชนรู้สึกถึงผลกระทบของโศกนาฏกรรมเหล่านี้ใช่นั้นเป็นเหตุผลว่าทำไมการสร้างความตระหนักเกี่ยวกับอันตรายจากการขับขี่เมาจึงมีความสำคัญ แน่นอนว่าการส่งเสริมพฤติกรรมที่มีความรับผิดชอบและทางเลือกสามารถช่วยชีวิตนับไม่ถ้วนได้มันเกี่ยวกับการสร้างวัฒนธรรมแห่งความปลอดภัยและความรับผิดชอบบนถนน ท้ายที่สุดเราทุกคนมีบทบาทในการทำให้แน่ใจว่าทุกคนกลับบ้านอย่างปลอดภัยในแต่ละวันใช่ด้วยกันเราสามารถสร้างความแตกต่างและป้องกันไม่ให้โศกนาฏกรรมที่ไร้เหตุผลดังกล่าวเกิดขึ้น บทที่ 22 การเปลี่ยนแปลงเชิงบวกในชีวิตคุณสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกในชีวิตของคุณเมื่อเร็วๆนี้หรือไม่ ใช่จริงๆ ตอนนี้ฉันนอนหลับได้ดีขึ้นมากและฉันรู้สึกมีพลังมากขึ้นในระหว่างวันมันยอดเยี่ยมที่จะได้ยินการนอนหลับที่มีคุณภาพอาจส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อความเป็นอยู่โดยรวมของเรา มันเป็นจริงๆ ฉันยังมุ่งเน้นไปที่สุขภาพจิตของฉันซึ่งช่วยอย่างมากแน่นอนว่าการดูแลจิตใจของเรานั้นสำคัญพอๆกับการดูแลร่างกายของเรา ใช่และฉันสังเกตเห็นว่าแม้แต่การเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในกิจวัตรของฉันก็สามารถนำไปสู่การปรับปรุงอารมณ์ของฉันได้มากนั่นเป็นความตระหนักที่ยอดเยี่ยมมักเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่สร้างความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แน่นอนฉันตื่นเต้นที่จะเดินทางสู่การพัฒนาตนเองต่อไปและดูว่ามันพาฉันไปที่ไหนท้ายที่สุดการยอมรับการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกสามารถนำไปสู่ชีวิตที่เติมเต็มและมีความสุขมากขึ้น บทที่ 23 ความลับของอดีตเป็นเรื่องที่น่าสนใจที่จะคิดว่ามีเพียงไม่กี่คนที่เชื่อถือได้เท่านั้นที่รู้ว่าชาวแฟรงก์อาศัยอยู่ในห้องเล็กๆเหล่านั้นได้ใช่อย่าก าง ร ไร ย้ายไปซ่อนตัวเมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม 1942 เป็นการตัดสินใจที่จะเปลี่ยนชีวิตของพวกเขาตลอดไป พวกเขาเผชิญกับความท้าทายที่ไม่สามารถจินตนาการได้แต่พวกเขาสามารถรักษาความหวังและมนุษยชาติได้ในช่วงเวลาที่มื แน่ ด น มิด อน เช่ และ น เรื่อง นี้ ราวของพวกเขาเน้นความแข็งแกร่งของความผูกพันในครอบครัวและความสำคัญของความยืดหยุ่น มันน่าทึ่งว่าพวกเขาสร้างความรู้สึกของความเป็นปกติอย่างไร แม้จะมีความกลัวอยู่รอบตัวพวกเขา อันที่จริงความกล้าหาญและความมุ่งมั่นของพวกเขาที่จะอยู่ด้วยกันในสถานการณ์เช่นนี้เป็นแรงบันดาลใจอย่างแท้จริง และทำหน้าที่เป็นเครื่องเตือนความสำคัญของความไว้วางใจ และการสนับสนุนในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด แน่นอนว่ามรดกของพวกเขายังคงสอนเราเกี่ยวกับพลังแห่งความหวังและจิตวิญญาณของมนุษย์ ในท้ายที่สุดมันเป็นเรื่องราวเหล่านั้นที่เตือนเราถึงมนุษยชาติร่วมกัน และความต้องการความเห็นอกเห็นใจ บทที่ 24 ความปลอดภัยในการขนส่งสาธารณะ นั้นเป็นประเด็นที่ดีเกี่ยวกับความปลอดภัยของการใช้ระบบขนส่งสาธารณะในเวลากลางคืนเป็นหัวข้อที่ทำให้คน ใช่ จำน ฉั วน นมั มาก ก กั จะ ง ได้ ว ยิ ล นความคิดเห็นที่แตกต่างกัน และจำเป็นต้องพิจารณาสิ่งแวดล้อมและพื้นที่เฉพาะ แน่นอนว่าบางเมืองค่อนข้างปลอดภัยในขณะที่เมืองอื่นๆอาจมีความเสี่ยงสูงขึ้นโดยเฉพาะเมื่อมันมืด ควรตื่นตัวและตระหนักถึงสภาพแวดล้อมของคุณ โดยไม่คำนึงถึงสถานที่ใด แน่นอนและการเดินทางกับเพื่อนมักจะช่วยเพิ่มความปลอดภัยหากคุณออกไปตอนดึก ใช่และการรู้เส้นทาง และตารางเวลาล่วงหน้าสามารถช่วยลดความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นได้ นอกจากนี้การใช้ตัวเลือกการขนส่งที่เชื่อถือ ได้เช่นการขับขี่ที่ได้รับการตรวจสอบอย่างดีสามารถให้ความสบายใจได้ อันที่จริงการได้รับแจ้ง และระมัดระวังสามารถสร้างความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญในการรับประกันการเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัย ท้ายที่สุดมันคือการสร้างความสมดุลระหว่างความสะดวกสบายและความปลอดภัยส่วนบุคคล
เมื่อใช้ระบบขนส่งสาธารณะ บทที่ 25 ฝันถึงทะเลแคริบเบียน เมื่อคุณพูดถึงชายหาดในทะเลแคริบเบียนมันจะนึกถึงภาพสวรรค์และการผ่อนคลายในทันที ฉันเคยได้ยินเรื่องที่ยอดเยี่ยมเกี่ยวกับเรื่องนี้น้ำทะเลใส และทรายสีขาวนุ่มฟังดูสวรรค์อย่างแท้จริง ใช่แล้ววัฒนธรรมที่มีชีวิตชีวา และอาหารแสนอร่อย ช่วยเพิ่มความหลงใหลของเกาะที่สวยงามเหล่านั้นเท่านั้น ฉันสามารถจินตนาการได้ถึงความสดชื่นแค่ไหนที่จะดื่มด่ำกับแสงแดด และเพลิดเพลินกับอาหารท้องถิ่นริมชายหาด แน่นอนและการมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ เช่นดำน้ำตื้นหรือดำน้ำจะทำให้ประสบการณ์ที่น่าจดจำยิ่งขึ้น แน่นอนว่าการสำรวจโลกใต้น้ำและสิ่งมีชีวิตทางทะเลที่มีสีสันเป็นสิ่งที่ฉันอยากทำมาตลอด นอกจากนี้การต้อนรับอันอบอุ่นของคนในท้องถิ่นทำให้การเยี่ยมชมมีความพิเศษ และต้อนรับมากยิ่งขึ้น ใช่ฉันคิดว่ามันเป็นการหลบหนีที่สมบูรณ์แบบจากความวุ่นวายของชีวิตประจำวัน ในท้ายที่สุดวันหยุดพักผ่อนในทะเลแคริบเบียนฟังดูเหมือนความฝันที่เป็นจริงสำหรับทุกคนที่ต้องการการผจญภัยและการผ่อนคลา บท ย ที่ 26 ตารางเวลาวุ่นวาย เนื่องจากชีวิตของเรายุ่งแค่ไหน ฉันเข้าใจถึงความดึงดูดใจในการหาวิธีกำจัดการเดินทาง แน่นอนด้วยภาระผูกพันมากมายการเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องอาจเหนื่อยล้าได้ ใช่ไหมว่าจะเป็นภาระงานหรือภาระผูกพันในครอบครัวการมีตารางเวลาที่เต็มไปด้วยมักจะทำให้มีว่างเพียงเล็กน้อยสำหรับ และ การ ด้ว ห ย ยุด เทคโนโล ทำงา ยี น มันน่าทึ่งว่า เราสามารถเชื่อมต่อและทำงานร่วมกันได้ โดยไม่จำเป็นต้องเดินทางในระยะทางไกล แน่นอนว่าการประชุมเสมือนจริง และการประชุมเชิงปฏิบัติการออนไลน์อาจมีประสิทธิภาพเท่ากันถ้าไม่มากกว่าการชุมนุมด้วยตัวเอง นอกจากนี้ยังช่วยประหยัดเวลา และเงินทำให้เราสามารถมุ่งเน้นไปที่สิ่งที่สำคัญอย่างแท้จริงในชีวิตที่ยุ่งของเรา ใช่และเปิดโอกาสสำหรับผู้ที่อาจไม่สามารถเดินทางได้เนื่องจากเหตุผลหลายประการ ในท้ายที่สุดการยอมรับสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทันสมัยเหล่านี้สามารถช่วยให้เราบรรลุเป้าหมายในขณะที่รักษาสมดุลในชีวิตของเรา แน่นอนว่ามันเกี่ยวกับการใช้เวลาและทรัพยากรของเราให้เกิดประโยชน์สูงสุดในโลกที่เร่งด่วนในปัจจุ บ บั ท น ที่ 27 การขยายตัวและการเติบโต เป็นเรื่องที่น่าสนใจที่จะคิดว่าประเทศกำลังขยายตัวไปทางทิศตะวันตกไปทางมหาสมุทรแปซิฟิกอย่างรวดเร็วเพียงใดในช่วงเวลา ใช่ นั้น การขยายตัวนั้นนำมาซึ่งโอกาสมากมาย แต่ยังนำเสนอความท้าทายมากมาย เมื่อผู้คนแสวงหาที่ดินและทรัพยากรใหม่พวกเขา มักต้องเผชิญกับความขัดแย้งและสภาวะที่ยากลำบาก เป็นบทที่ซับซ้อนในประวัติศาสตร์โดดเด่นด้วยความทะเยอทะยาน และการแสวงหาจุดเริ่มต้นใหม่ ใช่และผู้บุกเบิกที่หลงทางทิศตะวันตกแสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญที่น่าทึ่งเมื่อเผชิญกับความไม่แน่นอน แน่นอนว่าความมุ่งมั่นของพวกเขาที่จะสร้างเส้นทางใหม่ๆ เป็นรูปทรงภูมิทัศน์ของประเทศ นอกจากนี้ยังนำไปสู่การพัฒนาชุมชนที่มีชีวิตชีวา ซึ่งจะเจริญเติบโตในอีกไม่กี่ปีข้างห อัน น้า ที่จริงแต่สิ่งสำคัญคือต้องจำผลกระทบที่สิ่งนี้มีต่อประชากรพื้นเมืองเช่นกัน ในท้ายที่สุดเรื่องราวของการขยายตัวทางทิศตะวันตกเป็นหนึ่งในความคืบหน้า และการสะท้อนประวัติศาสตร์ร่วมกันของเรา บทที่ 28 บทบาทของความไว้วางใจ ฉันเห็นด้วยอย่างสมบูรณ์ว่าหากไม่มีความไว้วางใจมันจะกลายเป็นเรื่องยากอย่างไม่น่าเชื่อ ที่จะบรรลุเป้าหมายด้วยกัน ใช่ความไว้วางใจเป็นหลักฐานของการเป็นหุ้นส่วนที่ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นส่วนตัวหรือมืออาชีพ เมื่อสมาชิกในทีมรู้สึกปลอดภัยในความตั้งใจของกัน และกันความร่วมมือจะเจริญรุ่งเรืองขึ้น และส่งเสริมการสื่อสารแบบเปิด ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการจัดการกับความท้าทายและการค้นหาวิธีแก้ไข
แน่นอนว่าการสร้างความไว้วางใจต้องใช้เวลาและความพยายามแต่รางวัลนั้นมีค่าในระยะยาว ใช่และหมายถึงการมีความน่าเชื่อถือและสอดคล้องกันในการกระทำของเราเพื่อรับความไว้วางใจจากผู้อื่น ในท้ายที่สุดความไว้วางใจสร้างสภาพแวดล้อมที่สนับสนุนที่ทุกคนรู้สึกมีคุณค่าและมีอำนาจในการมีส่วนร่วม ในท้ายที่สุดมันเกี่ยวกับการเลี้ยงดูความสัมพันธ์ที่สามารถทนต่อความท้าทายและเฉลิมฉลองความสำเร็จด้วยกัน แน่นอนและความรู้สึกของความสามัคคีนั้นเป็นสิ่งที่ผลักดันให้เราบรรลุเป้าหมายร่วมกันของเรา บทที่ 29 การรักษาความแข็งแรง ใช่ฉันไปโรงยิมสัปดาห์ละ2 ครั้งและฉันพบว่ามันช่วยให้ฉันกระตือรือร้นและมีพลังจริงๆ นั่นดีสำหรับคุณ คุณมักจะทำอะไรเมื่อคุณอยู่ที่นั่น เพื่อใช้เวลาให้เกิดประโยชน์สูงสุด ฉันมักจะเริ่มด้วยการออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอเพื่อเพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจตามด้วยการฝึกความแข็งแรงเพื่อสร้างกล้ามเนื้อ ฟังดูเหมือนเป็นกิจวัตรที่มั่นคง การผสมคาร์ดิโอกับการฝึกความแข็งแรงสามารถเพิ่มการออกกำลังกายโดยรวมได้จริง แน่นอนและฉันก็พยายามรวมแบบฝึกหัดความยืดหยุ่นบางอย่างในตอนท้ายเช่นการยืดกล้ามเนื้อหรือโยคะเพื่อปรับปรุงความคล่องตัวของฉัน ๆ นั่นเป็นแนวทางที่ยอดเยี่ยมความยืดหยุ่นมักถูกมองข้ามไปแต่มีความสำคัญมากในการป้องกันการบาดเจ็บ แน่นอน นอกจากนี้การไปยิมทำให้ฉันมีโอกาสผ่อนคลายและทำให้จิตใจสะอาดหลังจากวันที่วุ่นวาย ฉันเห็นว่าสิ่งนั้นจะเป็นประโยชน์อย่างไรการออกกำลังกายมักจะช่วยบรรเทาความเครียดและจิตใจชัดเจน ในท้ายที่สุดการรักษาตารางออกกำลังกายที่สม่ำเสมอกลายเป็นส่วนสำคัญของไลฟ์สไตล์ของฉันและฉันก็สนุกกับมัน บทที่ 30 ความสมบูรณ์ทางวัฒนธรรม เมื่อเร็วๆนี้ฉันได้เข้าร่วมเทศกาลที่แสดงดนตรีและการเต้นรำแบบดั้งเดิมซึ่งค่อนข้างน่าสนใจที่จะสัมผัสได้โดยตรง ฟังดูน่าอัศจรรย์ มีบางสิ่งพิเศษอย่างแท้จริงเกี่ยวกับการดื่มด่ำกับวัฒนธรรมที่แตกต่างกันเช่นนั้น แน่นอน พลังและความหลงใหลของนักแสดงนั้นติดต่อได้ทำให้เป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำ ฉันสามารถจินตนาการได้ว่าบรรยากาศมีชีวิตชีวาแค่ไหนด้วยสีและเสียงรอบฮ่าฮะ ใช่และการเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์เบื้องหลังการเต้นรำเพิ่มความชื่นชมอีกชั้นให้กับรูปแบบศิลปะ นั่นคือสิ่งที่ฉันชอบเกี่ยวกับกิจกรรมทางวัฒนธรรมพวกเขาไม่เพียงแต่ให้ความบันเทิงแต่ยังให้ความรู้แก่เราเกี่ยวกับประเพณีที่แตกต่างกัน แน่นอน เป็นวิธีที่สวยงามในการเชื่อมต่อกับผู้อื่น และเฉลิมฉลองภูมิหลังที่หลากหลายของเรา ในท้ายที่สุดประสบการณ์ดังกล่าวเตือนเราถึงความอุดมสมบูรณ์ของการแสดงออกและความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์ ใช่และพวกเขาสนับสนุนให้เราอบกอดและเคารพวัฒนธรรมที่ทำให้โลกของเราไม่เหมือนใคร บทที่ 31 การเตรียมพร้อมในกรณีฉุกเฉิน คุณเคยอยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉินหรือไม่ เป็นเรื่องดีเสมอที่จะรู้ว่าจะทำอย่างไรในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ดังกล่าว ใช่ฉันมีเหตุฉุกเฉินเล็กน้อยครั้งหนึ่ง และมันสอนฉันถึงความสำคัญของการเตรียมพร้อมสำหรับทุกอย่าง แน่นอน การมีแผนวางแผนสามารถสร้างความแตกต่างอย่างมากเมื่อสิ่งต่างๆผิดพลาด ฉันเห็นด้วย และการรู้เรื่องการปฐมพยาบาลเบื้องต้นสามารถช่วยให้เราตอบสนองได้อย่างมีประสิทธิภาพในสถานการณ์วิกฤต แน่นอน เป็นเรื่องน่าปลอบใจที่รู้ว่าเราสามารถช่วยชีวิตได้โดยการได้รับแจ้งและเชิงรุก นอกจากนี้การรักษาความสงบในระหว่างเหตุฉุกเฉินสามารถช่วยในการตัดสินใจที่ดีขึ้นได้จริง ใช้ความตื่นตระหนกสามารถทำให้การตัดสินของเราคุณวาย ดังนั้นการฝึกการตอบสนองจึงเป็นสิ่ง ๆ สำคัญ ในท้ายที่สุดการเตรียมตัวไม่ใช่แค่การจัดการกับเหตุฉุกเฉินเท่านั้น แต่ยังเกี่ยวกับการรู้สึกมีอำนาจและมั่นใจ แน่นอน เป็นทักษะที่ทุกคนควรใช้เวลาในการพัฒนาเพื่อความปลอดภัยของตนเองและของผู้อื่น
บทที่ 32 ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับค่าบริการแท็กซี่ ฉันขอโทษแต่ฉันไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับค่าโดยสารที่แน่นอนอย่างไรก็ตามฉันรู้ว่ามันมักจะวัดได้ นั่นสมเหตุสมผลค่าโดยสารแบบวัดค่าโดยสารเป็นเรื่องปกติในหลายเมือง เพื่อให้แน่ใจว่าราคาที่ยุติธรรมสำหรับการขับขี่ ใช่และเป็นความคิดที่ดีเสมอที่จะยืนยันกับคนขับก่อนเริ่มการเดินทางเพื่อหลีกเลี่ยงความประหลาดใจ แน่นอนความโปร่งใสเป็นกุญแจสำคัญ เมื่อพูดถึงค่าใช้จ่ายในการขนส่ง นอกจากนี้การรู้ค่าโดยสารโดยประมาณล่วงหน้าจะช่วยให้คุณงบประมาณค่าเดินทางได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ใช่และควรตรวจสอบค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมที่อาจมีผลบังคับใช้โดยเฉพาะในช่วงเวลาด่วน แน่นอน การได้รับข้อมูลช่วยให้เราสามารถเลือกได้อย่างชาญฉลาดขณะเดินทาง ในท้ายที่สุดการทำความเข้าใจว่าค่าโดยสารรถแท็กซี่ทำงานอย่างไร จะช่วยเพิ่มประสบการณ์การเดินทางโดยรวมของเรา แน่นอน ทุกอย่างคือการเตรียมพร้อมและตัดสินใจอย่างมีข้อมูลในขณะเดินทาง